พอดีนี้ลมพายุกำลังเข้ามานี่คือต้นไทรนะครับโยกไปโยกมาได้ยินเหมือนเสียงฝนตกมาจากทางด้านหลังวัดก็รีบกลับกันใหญ่ ชาวบ้านก็กลัวไฟจะดับอะไม่รู้ป่านนี้ไฟดับไปหรือยังนะครับ